นิทานของเด็กดีเรื่องแมวแสนรู้ณบ้านหลังน้อยในชนบทอาศัยเด็กหญิงชื่อมายอยู่กับยายของเธอมายเป็นเด็กที่ร่าเริงแต่เธอก็รู้สึกเหงาอยู่บ้างเพราะไม่มีเพื่อนเล่นวันหนึ่งมายกำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆดังมาจากใต้พุ่มไม้มายเดินตามเสียงร้องไปจนพบลูกแมวตัวน้อยนอนอยู่ตัวสั่นเทาขนของมันเปียกปอนและดูสกปรกมายรู้สึกสงสารลูกแมวตัวนั้นจึงอุ้มมันขึ้นมาเจ้าเป็นอะไรมามายถามลูกแมวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนลูกแมวไม่ตอบเพียงแต่ส่งเสียงร้องเหมียวเหมียวเบาเบามายตัดสินใจพาลูกแมวกลับบ้านเพื่อดูแลยายของมายเห็นลูกแมวก็ตกใจมายไปเอาแมวมาจากไหนหนูเจอมันนอนร้องไห้อยู่ใต้พุ่มไม้ค่ะยายคะหนูขอเลี้ยงมันได้ไหมมายอ้อนวอนยายถอนหายใจก็ได้แต่เจ้าต้องดูแลมันให้ดีนะมายดีใจมากเธอรีบไปเอาผ้าขนหนูมาเช็ดขนให้ลูกแมวจากนั้นก็หาอาหารและน้ำให้มันกินลูกแมวกินอย่างตะกละตะกรามคงจะหิวมากมายตั้งชื่อลูกแมวว่ามะลิเป็นลูกแมวที่ฉลาดและขี้อ้อนมันเรียนรู้ที่จะใช้กระบะทรายได้อย่างรวดเร็วมะลิชอบเล่นกับมายและทำให้เธอหัวเราะเสมอมิตรภาพของมายและมะลิเติบโตขึ้นทุกวันวันหนึ่งมายกำลังอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้มะลินั่งเล่นอยู่ข้างๆทันใดนั้นงูตัวหนึ่งเลื้อยออกมาจากพุ่มไม้มายตกใจกลัวและร้องไห้มะลิเห็นท่าทางของมายจึงรีบวิ่งเข้าโจมตีงูตกใจและหนีไปมายดีใจมากที่มะลิช่วยเธอไว้เธอขอบคุณมะลิและกอดมันไว้แน่นขอบคุณนะมะลิที่ช่วยฉันไว้มายพูดมะลิส่งเสียงร้องเหมียวเหมียวเบาเหมือนจะบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนกันหลังจากเหตุการณ์นั้นมายก็ยิ่งรักมะลิมากขึ้นเธอรู้ว่ามะลิเป็นแมวที่ฉลาดและกล้าหาญมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอวันหนึ่งมายและมะลิไปเล่นในป่ามายเผลอเดินหลงทางเธอกลัวมากและไม่รู้จะทำอย่างไรมะลิเดินวนไปวนมาเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างทันใดนั้นมะลิก็พามายไปพบกับกระท่อมของป่าไม้มายดีใจมากที่ได้พบที่พักพิงเธอขอบคุณมะลิที่ช่วยเธออีกครั้งวันเกิดของมายมะลิคาบดอกไม้มาวางไว้ที่หน้าตักของเธอมายรู้สึกประหลาดใจและดีใจมากเธอกอดมะลิและบอกรักมันมะลิเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับมายตัดสินใจจะทำอะไรพิเศษเพื่อมะลิบ้างเธอไปหาซื้อของเล่นใหม่ให้มะลิและเธอยังทำอาหารพิเศษให้มะลิกินมะลิกินอาหารอย่างอร่อยและมันดูมีความสุขมากในตอนเย็นมายนั่งเล่นกับมะลิใต้แสงจันทร์เธอมองดูมะลิและรู้สึกขอบคุณที่มะลิมาอยู่ในชีวิตของเธอมะลิเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอและมันจะอยู่ในใจของเธอเสมอหลายปีผ่านไปมายเติบโตเป็นสาวสวยเธอเรียนจบมหาวิทยาลัยและได้งานทำเป็นนักเขียนมายรักงานของเธอมากเธอชอบเขียนเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชีวิตมายยังคงอยู่บ้านกับยายและมะลิพวกเขานอนด้วยกันทุกวันมายชอบกอดมะลิและบอกรักมันมะลิเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอและมันจะอยู่ในใจของเธอเสมอมายมักจะเขียนถึงมะลิในนิยายของเธอมะลิเป็นตัวละครที่โด่งดังในหมู่ผู้อ่านทุกคนรักมะลิเพราะความฉลาดและขี้อ้อนนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความทรงจำดีๆจะอยู่กับเราเสมอความรักระหว่างคนกับสัตว์สามารถเป็นมิตรภาพที่งดงาม